ก้อยตูนชื่นมื่นควงคู่เข้าพิธีวิวาหวานบรรยากาศสุดอบอุ่นและงดงามได้ฤกษ์งามยามดีจูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาแล้วสำหรับคู่รักขวัญใจชาวไทยตูนอธิวราคงมาลัยและหวานใจคนสวยก้อยรัชวินวงวิริยะหลังจากฝ่ายชายได้เซอร์ไพรส์ขอแฟนสาวแต่งงานอย่างเรียบง่ายแต่เป็นTalk of the Townไปเมื่อวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาและทั้งคู่ได้เข้ารับประทานพรน้ำพระพุทธมนต์จากสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปริณายกนะวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารเมื่อวัน23พฤศจิกายน2563ที่ผ่านมาล่าสุดทั้งคู่ได้จัดพิธีมงคลสมรสณโรงแรมดิแอททินีโฮเทลกรุงเทพโดยมีการจัดขบวนขันหมากสุดยิ่งใหญ่มีเพื่อนศิลปินตบเท้าเข้าร่วมขบวนบรรยากาศสุดอบอุ่นโดยตูนต้องผ่านด่านประตูเงินประตูทองของเพื่อนๆที่แต่ละคนต่างมีภารกิจมาให้เจ้าบ่าวพิชิตกันแบบจัดเต็มทั้งร้องทั้งเต้นแต่ที่เด็ดสุดๆก็คงเป็นการให้เจ้าบ่าวร้องเพลงรักเมียซึ่งตูนก็ร้องออกมาแบบเขินๆสไตล์ชาวร็อกนับเป็นโมเมนต์ชวนยิ้มก่อนจะผ่านทุกประตูเข้าไปมอบช่อดอกไม้ให้ก้อยที่นั่งรออยู่ด้านในต่อด้วยพิธีสู่ขอและสวมแหวนตามลำดับท่ามกลางบรรยากาศสวยหรูชื่นมื่นและงดงาม